สวัสดีครับท่านผู้กำลังชมอยู่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ปีนี้เนี่ยทำให้เกิดแรงกระตุ้นอย่างมากมายโดยเฉพาะในด้านของการศึกษานะครับหลายโรงเรียนเนี่ยต้องปิดโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูหลายท่านนะทั้งในระดับประถมมัธยมมหาวิทยาลัยนะครับก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการสอนของตัวเองโดยหลายท่านนะครับเริ่มที่จะมาทำคอนเทนต์ออนไลน์ผมเองซึ่งเป็นผู้ที่ผลิตงานสื่อการสอนนะโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาออนไลน์มาก็เกือบ10 ปีนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตนะครับวิธีการทำสื่อคอนเทนต์ทางด้านการศึกษาให้สวยให้โดนให้ปังสำหรับเด็กGen Z นะครับที่เป็นเยาวชนยุคนี้นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์หลายๆท่านก็มักที่จะใช้ PowerPoint นะครับหลักๆนะครับอย่างตัวนี้นะเป็น PowerPoint ที่ผมกำลังทำสื่อการสอนเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ผิวและปริมาตรทรง3 มิตินะฮะผมก็ทำทั้งคอนเทนต์ที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะโดยหลักๆเนี่ยก็ผมก็จะใช้ภาษาไทยเนี่ยเป็นหลักนะแต่อะไรที่มันทับศัพท์นะผมก็ภาษาอังกฤษไปนะทีนี้ในบทนี้เนี่ยอุปสรรคสำคัญคืออะไรฮะเรื่องของการสอนภาพ3 มิติเนี่ยก็คือเราต้องทำให้นักเรียนเนี่ยจินตนาการเห็นความเป็น3 มิตินะแต่โดยทั่วไปในโรงเรียนเรามีแต่ไวท์บอร์ดเรามีกระดานดำใช่ไหมฮะหรือบางโรงเรียนก็อาจจะมีซอฟต์แวร์ซิมูเลชันต่างๆนะก็ช่วยได้นะแต่ตอนนี้ถ้ามันเป็นออนไลน์แล้วล่ะเราจะทำยังไงนะครับอย่างนี้ลองดูนะครับในนี้สื่อการสอนของผมเนี่ยนะผมจะมีแอนิเมชันในทุกๆสไลด์เลยนะครับแล้วก็พอจะมาเจาะลงนะครับส่วนของปริซึมอย่างฐานสามเหลี่ยมตรงนี้ผมก็สร้างจากโปรแกรมสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับพวกเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนะครับ geometry ต่างๆนะแล้วก็ import ภาพเข้ามาแล้วก็ลบพื้นหลังนะเราจะมาดูกระบวนการกันนะครับในการทำนะผมจะสาธิตให้ท่านดูนะครับอย่างหน้านี้นะครับปริซึมฐาน5 เหลี่ยมด้านเท่ารูปนี้นะฮะจะเห็นว่ามันมีด้านนะทุกด้านเลยเนี่ยเป็นสีเขียวเดี๋ยวผมจะทำใหม่นะครับทำใหม่โดยเปิดด้านทั้งหมดนะครับรวมทั้งฝาข้างบนนะให้มันใสเพื่อจะได้ให้เห็นด้านล่างชัดเจนนะส่วน5 เหลี่ยมด้านเท่าด้านล่างนะครับก็ยังคงให้เป็นสีเขียวอยู่โอเคมาดูนะครับผมทำยังไงนะก่อนอื่นผมให้พื้นหลังอันนี้ให้เป็นสีดำนะเพื่อเราจะได้เห็นชัดแล้วก็ดิสเพย์ให้เป็นสเกลเป็น2 เท่านะครับแกน x แกน y แกน z ในที่นี้นะผมไม่เอานะครับลบทิ้งมันไปนะอันนี้เป็นระนาบนะฮะซึ่งหมุนได้ 3D นะครับผมก็ทำการสร้างนะครับรูป5 เหลี่ยมด้านเท่านะโดยเลือกที่จะสร้างบนระนาบนี้นะผมก็เลือกจิ้มระนาบแล้วก็นี่ครับ5 เหลี่ยมด้านเท่าขึ้นมาเรียบร้อยนะเราหมุนดูนะฮะเราได้ระนาบแล้วนะครับผมเปลี่ยนสีนิดนึงนะให้ตรงนี้เป็นสีเขียวแบบเขียวอย่างนี้เขียวแบบนี้แล้วกันนะครับจากนั้นผมสร้างเวกเตอร์ก่อนที่จะสร้างเวกเตอร์ผมสร้างเส้นตั้งฉากนะให้ตั้งฉากกับระนาบนี้โดยผ่านจุดศูนย์กลางตรงนี้นะอันนี้คือสร้างเส้นตั้งฉากมาแล้วนะครับผมสร้างเวกเตอร์นะครับให้วางตามแนวเส้นตั้งฉากนี้โดยเริ่มจากจุดกึ่งกลางนี้นะครับวางไปบนเส้นที่ตั้งฉากกับระนาบนี้เรียบร้อยนะฮะจากนั้นผมก็สร้างปริซึมครับหลักการก็คืออะไรครับผมจะเอาระนาบนี้นะครับให้มัน extrude นะครับไปตามเส้นเวกเตอร์นี้ด้วยความยาวเท่านี้นะครับผมก็จิ้มที่ระนาบ5 เหลี่ยมด้านเท่าแล้วก็จิ้มที่เวกเตอร์นะครับ
เรียบร้อยผมลองหมุนให้ดูนะโอเคทีนี้ไอ้ผิวทั้งหมดนะผมไม่ต้องการผมให้มันโป่งก็เป็น M3 นะให้มันโป่งเส้นตั้งฉากกับระนาบนะผมไม่ต้องการผมซ่อนมันซะเห็นนะครับจุดต่างๆที่จะเป็นจุดมุมจุดหักต่างๆนะผมไม่ต้องการนะเดี๋ยวมันเด่นนะเดี๋ยวมันเด่นเกินไปมันดึงดูดสายตาผมก็ให้มัน M3 ซะนะฮะเวกเตอร์นี้นะผมไม่ต้องการนะผมก็ High เห็นไหมครับผมสร้างเซกเมนต์ครับจากจุดกลางๆนี้นะขึ้นไปถึงจุดนี้เห็นไหมฮะจากนั้นมาดูในรูปPowerPoint เดิมผมเนี่ยที่ฐานนะผมจะสร้างเส้น5เส้นนี้นะครับแล้วก็จากจุดกลางๆนี้ให้ไปที่มุมหนึ่งนะแล้วก็สร้างเซกเมนต์ตรงนี้เส้นนี้มาเส้นหนึ่งนะฮะก็เลือกเซกเมนต์นะครับเซกเมนต์ตัวนี้นะฮะแล้วผมก็จากจุดกลางๆนะลากไปแต่ละที่แต่ละมุมนะครับของฐานระนาบ5เหลี่ยมด้านเท่าครับโอเคจากนั้นก็เซกเมนต์จากตรงนี้นะมาตรงนี้โอเคนะครับผมหมุนให้ดูเห็นไหมครับทีนี้ในการวิเคราะห์โจทย์ต่างๆเนี่ยก็นักเรียนเขาก็จะต้องรู้ว่าอันไหนเป็นมุมฉากอันไหนไม่ใช่ฉากนะต้องเห็นความสัมพันธ์เห็นไหมฮะผมก็ระบุความเป็นมุมฉากของมันนะก็คือวัดค่ามุมให้ดูด้วยอันนี้นะไปถึงจุดนี้ตรงนี้ถึงจุดยอดก็จะเห็นว่าเป็นมุมฉากนะแล้วไอ้เลข90เนี่ยไม่จำเป็นละผมก็โทษนะครับตัวเลขแล้วกันนะตัวเลขนี้มีแองเกิลผมนะแสดงความเป็นฉากแล้วสีตัวมุมตัวนี้นะครับผมก็ให้แสดงเป็นสีเขียวนะจากสามเหลี่ยมตรงนี้นะสามเหลี่ยมนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมผมก็จะลากเส้นจากจุดกลางระนาบตรงนี้นะลากมาตรงนี้เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับด้าน2ด้านนี้ก็จะเท่ากันผมก็จะหาอะไรครับมิดพอยต์ของด้านนี้ได้แล้วผมก็ใส่เซกเมนต์จากนี้มาจุดนี้นะโอเคจากนั้นอะไรที่ไม่อยากให้เห็นอย่างจุดนี้นะมันเด่นเกินนะผมก็ M3 มันซะผมก็High มันถ้า High แล้วยังเห็นอยู่ก็บอกว่า M3 ก็ได้นะครับมุมต่างๆที่ฐานเห็นไหมฮะมุมตรงนี้มันเป็นจุดเนี่ยมันเด่นนะผมก็ไม่ต้องการผมก็ M3 ซะนะหรือ High มันซะขอโทษนะครับมุมที่ฐานนะเป็นที่นะครับจุดนี้ก่อนแล้วกันนะคือบางครั้ง M3 มันยังเห็นอยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าอะไรฮะเพราะมันเป็นจุดร่วมกันของอิเลเมนต์อื่นนะคือมันเป็นจุดของเวกเตอร์ด้วยมันเป็นจุดเดียวกันกับจุดปลายของเซกเมนต์ด้วยนะบางทีมันต้อง M3 ได้หลายครั้งนะครับหรือ High มันหลายครั้งนะมุมนี้เห็นไหมฮะ
เซกเมนต์นี้ผมที่มันสร้างเห็นไหมจุดมันจะหายไปตัวนี้M3 จุดมันก็จะได้คือประเด็นของผมคืออะไรผมไม่ต้องการให้มันมาแย่งความเด่นของภาพหลักๆในเมื่อเราไม่ใช้มันก็ M3 มันซะ M3 หมายถึงการไม่แสดงมันนะครับโอเคได้แล้วและมุมตรงนี้นะครับเนื่องจากตั้งฉากและแบ่งครึ่งนะผมก็จะแสดงความเป็นตั้งฉากมันก็ได้นะหรือไม่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะหรือถ้าท่านคิดว่ามันเกินความจำเป็นเส้นนี้ไม่เอาก็ได้นะไม่ต้องแสดงนี้ก็ได้นะครับพอนักเรียนเขาเห็นอย่างนี้เขาก็จะรู้สึกว่ามันดูแล้วเป็นไงฮะแล้วดูแล้วจินตนาการง่ายนะครับพอแก้ปัญหาแก้โจทย์จริงๆเขาก็เข้าใจง่ายนะครับกรอบนี้กรอบเฟรมนี้ผมก็ให้มันเป็นสีเขียวเพื่อจะได้เป็นเนื้อเดียวกันกับตัวระนาบข้างล่างเห็นไหมครับแล้วที่เหลือก็คือเลือกวิวและเลือกมุมมองเอามุมมองตรงไหนดีนะน่าจะมุมมองประมาณนี้เขาถึงจะมองแล้วเห็นความสัมพันธ์ที่ง่ายขึ้นผมก็ระนาบผมก็หายมันซะโอเคไหมครับพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็แค่เปิดนะฮะเปิดไลน์ของตัวเองผมก็ส่งไปที่ไลน์ของตัวเองนะครับผมสมัครไลน์2 Account นะครับครอปภาพแล้วก็เซฟเซฟเสร็จผมก็เปิด PowerPoint ตัวเองผมจะเอามาแทนรูปนี้รูปเดิมผมลบทิ้งนะครับแล้วก็ผมก็ลากจาก Explorer เข้าไปแล้วก็เอาไปเสร็จปั๊บผมก็ลบพื้นหลังอะไรที่เป็นสีดำพื้นหลังข้างนอกผมก็เอาออกติ๊กทีหนึ่งก็หายไปนะครับขนาดที่ต้องการก็เอามาวางใน PowerPoint ก็จะกลายเป็นสื่อการสอนที่ดูแล้วเป็นไงฮะดูแล้วจ้าบโดนใจเด็ก Gen Y โอเคไหมครับถ้าท่านสนใจวิธีการสร้างคอนเทนต์เพื่อการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาไทยภาษาอังกฤษต่างๆนะครับคือยุคนี้เป็นยุคการเรียนที่จะต้องปรับเปลี่ยนไปจริงๆถึงแม้ว่าจะไม่เกิดสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับผมก็ทำคอนเทนต์ออนไลน์เนี่ยอยู่แล้วนะครับเพื่อจะให้ป้อนเข้าสู่โรงเรียนป้อนเข้าสู่นักเรียนด้วยคอนเทนต์รูปแบบที่สามารถสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์อันนี้คือเป็นแบบจำลองเชิงเลขาคณิตก็ยังมีโปรแกรมมีซอฟต์แวร์หลายตัวที่ผมสร้างแบบจำลองเพื่อช่วยเรื่องการคำนวณเพื่อให้เห็นคือแอดซูมค่าแล้วก็ดีไลท์ให้ดูนะครับคือเห็นแบบเรียลไทม์เปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์แล้วมันก็จะมีรีซอลที่เปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์ก็มีนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อหาผมได้นะครับก็ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับผมยังมีสตูดิโอที่ทำคอนเทนต์ทางด้านการศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะนะครับทำฉากกรีนสกรีนทำ3D อะไรอีกหลายอย่างซัพพอร์ตงานทางด้านการศึกษาล้วนๆนะครับถ้าสนใจติดต่อมาคุยกันนะครับขอบคุณครับ